ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Skin in the Game ครับผมชอบคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับโลกเกิดจากการที่คนไม่มี Skin in the Game ครับ Skin in the Game คืออะไร Hidden Asymmetric in Daily Life ครับคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือความไม่สมมาตรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาไขคำตอบเกี่ยวกับ Skin in the Game ว่าสิ่งนี้คืออะไรและที่น่าสนใจก็คือคนที่ไม่มี Skin in the Game สามารถทำให้โลกปั่นป่วนได้มากกว่าที่เราคิดเราจะมาเรียนรู้บทเรียนจากผู้เขียนหนังสือ The Black Swan ในเอพิโซดนี้กัน You ครับ are listening to The Library Podcast. บทเรียนจากหนังสือ Skin in the Game ครับหากให้ผมเอา key takeaway ของหนังสือเล่มนี้มาเลยก็คือ if you have the rewards you must also get some of the risk แปลเป็นความหมายได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ได้รับรางวัลในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยหากเกิดความผิดพลาดไม่ใช่ให้คนอื่นมารับใช้ความผิดพลาดหรือชดใช้ความผิดพลาดของคุณนี่คือ key takeaway ของหนังสือเล่มนี้ครับพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยว่าSkin in the Game คืออะไรแล้วทำไมจะต้องเป็น Skin in the Game หากแปลตรงตัวครับ Skin in the Game ก็คือผิวหนังในเกมหากคุณผู้ฟังเป็นสายที่เล่นเกมเนี่ยสกินในเกมก็คือตัวละครหรือคอสเพลย์ที่คุณแต่งในเกมแต่จริงๆแล้ว Skin in the Game ในหนังสือเล่มนี้หมายถึงการมีส่วนได้ส่วนเสียในสังคมครับผมเชื่อว่าบทตรงนี้คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าผมเองก็ใช้เวลาทำความเข้าใจนานพอสมควรแต่ผมจะอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ว่า Skin in the Game จริงๆเนี่ยคืออะไรผมจะยกตัวอย่างถึง2กรณีนะครับผมจะยกตัวอย่าง2อาชีพมาให้คุณผู้ฟังครับคนแรกคือนักบินครับนี่คืออาชีพที่1นักบินคือคนที่ควบคุมเครื่องบินพาผู้โดยสารจากจุด A ไปที่จุด B นี่คือหน้าที่ของนักบินใช่ไหมครับหากนักบินมีประสบการณ์ที่สูงมีความเชี่ยวชาญในงานของตัวเองแน่นอนเงินเดือนเขาก็จะเพิ่มเขาก็จะได้รับค่าตอบแทนมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันสมมุตินะครับหากนักบินคนนี้เกิดทำข้อผิดพลาดทำความผิดพลาดบางอย่างระหว่างการบินจนเครื่องบินตกหากมันเป็นแบบนั้นครับนักบินก็จะต้องรับผลกระทบจากการตัดสินใจของตัวเองด้วยอาจจะต้องตายไปกับเครื่องก็ได้ครับนักบินอันนี้คืออาชีพที่1อาชีพที่2ที่เราจะพูดถึงคือผู้ให้คำปรึกษาด้านการเงินหรือ financial advisor สมมุติว่าผู้ชายคนนี้เป็น financial advisor ครับที่คอยแนะนำการลงทุนให้กับลูกค้าหาก financial advisor คนนี้แนะนำให้ลูกค้าและลูกค้าไปลงทุนได้ผลกำไรที่ค่อนข้างดีผู้ให้คำแนะนำคนนี้ก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันสมมติหากผู้แนะนำทางการเงินแนะนำบางอย่างให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยฟังคำแนะนำแต่กลับลงทุนผิดพลาดจนถึงขั้นล้มละลายคำถามก็คือคนที่ให้คำแนะนำจะยังได้รับผลกระทบอยู่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับต่อให้ลูกค้าไปลงทุนและผิดพลาดผู้ให้คำแนะนำก็จะยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมครับทีนี้คำถามก็คือคุณผู้ฟังคิดว่าใครคือคนที่มี Skin in the Game ครับนักบินใช่ไหมครับนักบินจะเป็นคนที่มี Skin in the Game ซึ่งสิ่งที่ผู้เขียนครับคุณนิโคลัส ทาลิฟเขาบอกเลยก็คือหลายปัญหาในระดับโลกของเราเกิดจากการที่กลุ่มคนบางคนไม่มี Skin in the Game ครับนี่คือความสำคัญของ Skin in the Game ทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มสงสัยว่ามันก็ดูไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นี่ทำไมถึงจะต้องมาดิสคัสเรื่องนี้กันด้วยงั้นผมเปลี่ยนจากบริบทบุคคลไปเป็นระดับที่มันใหญ่กว่าผมจะเปลี่ยนเป็นระดับองค์กรครับเป็นธนาคารรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งธนาคารแห่งนี้เป็นธนาคารของชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามเขาก็จะเอาเงินจากไปลงทุนใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินภาษีของประชาชนเขาอาจจะกู้หนี้ยืมสินมาจากประเทศอื่นแต่การลงทุนในครั้งนั้นผิดพลาดจนประเทศต้องตกเป็นหนี้จนกลายเป็นวิกฤตครับประชาชนทั้งประเทศตกเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวและจะต้องเสียภาษีไปกับหนี้ของประเทศเศรษฐกิจถดถอยจนบริษัทต้องปิดตัวหลายแห่งแต่คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบใช่ไหมครับแต่ท้ายที่สุดแล้วใครเป็นคนเอาเงินไปลงทุนใครเป็นคนเอาหนี้มาครับธนาคารใช่ไหมครับหรือรัฐบาลก็ได้แต่คนที่ทำงานในนั้นผู้บริหารและคนที่ทำงานในธนาคารนี้ก็ยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันคนที่รับผลกระทบคือประชาชนครับนี่คือสิ่งที่อันตรายของกลุ่มคนที่ไม่มี Skin in the Game แต่ได้รับอำนาจบางอย่างมากจนเกินไปผมเชื่อว่าพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังเริ่มจะเห็นภาพบางอย่างแล้วว่ามันมีอิทธิพลกว่าที่เราคิดนี่การที่คนไม่มี Skin in the Game มีอำนาจมากเกินไป
คนอื่นจะต้องมารับกรรมหากเขาทำผิดพลาดแต่ถ้าเขาทำบางอย่างสำเร็จเขากลับได้ผลประโยชน์คุณผู้ฟังว่ามันยุติธรรมไหมครับเราจะมาดิสคัสกันต่อปัญหาจริงๆเป็นเพราะผู้บริหารในธนาคารแห่งนี้รู้ว่าต่อให้เขาจะลงทุนผิดพลาดจนส่งผลเสียต่อประเทศอย่างไรเขาก็จะยังได้รับเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนบริบทครับหากผู้บริหารหรือธนาคารแห่งนี้จะถูกไล่ออกและถูกประกาศล้มละลายหากเขาเอาเงินของประเทศไปลงทุนและผิดพลาดธนาคารแห่งนี้เขาก็จะรอบคอบมากขึ้นในการลงทุนในการเอาเงินของประเทศไปใช้จ่ายแต่ละบาทเขาก็จะมีการคิดวิเคราะห์มีการประชุมกันมากขึ้นแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องมาตระหนักกันมากขึ้นหนึ่งในข้อความสำคัญของคุณนิโคลัส ทาเลบก็คือถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามแล้วไม่มีสกินอินเดอะเกมก็อย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเกี่ยวจนกว่าคุณจะมีสกินอินเดอะเกมเช่นอะไรหากมีใครก็ตามมาขอคำแนะนำคุณอย่าเพิ่งรีบให้คำแนะนำหากคุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคำแนะนำนั้นบางทีคำแนะนำของคุณอาจจะทำให้เขาผิดพลาดก็ได้แล้วมันจะกลายเป็นระเบิดเวลากับชีวิตของเราเองหรือในอีกบริบทหนึ่งเวลาเราจะไปขอคำแนะนำจากใครระวังให้ดีครับหากเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการให้คำแนะนำกับเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับฟังหูไว้หูแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเขาอาจจะเป็นผู้ถือหุ้นของเราหากเขาให้คำแนะนำเรามาแล้วถ้าเราลงทุนผิดพลาดเขาอาจจะเจ๊งไปกับเราด้วยเราควรจะฟังคำแนะนำจากเขาหากการกระทำของคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นคุณก็ควรได้รับประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันหากการกระทำของคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนคุณก็ควรได้รับความเดือดร้อนด้วยครับอันนี้เป็นส่วน Key Takeaway คร่าวๆที่ผมเอามาให้จากหนังสือ Skin in the Game ทีนี้เราจะมาเจาะลึกเป็นบทเรียนตามหัวข้อแบบฉบับของ The Library กันเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ผมถอดบทเรียนมาทีมงานเองก็ได้เรียบเรียงมาผมสนใจหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างมากเรามาดูกันว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้หรือมีอะไรบ้างที่เราจะต้องตระหนักในเรื่องของ Skin in the Game ครับข้อที่ 1ทำไม Skin in the Game จึงมีความสำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปในก่อนหน้านี้ตรงนี้เราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้นคุณนิโคลัส ทาเลบเขาบอกไว้ว่าหลักการสำคัญประการหนึ่งที่เราควรให้ความสนใจก็คือความสมมาตรในชีวิตก็คือการที่ทุกคนมี Skin in the Game ครับโดยพื้นฐานแล้วใครก็ตามที่ได้รับรางวัลเขาก็จะต้องรับความเสี่ยงบางอย่างด้วยซึ่งหมายความว่าหากมีใครได้รับบาดเจ็บจากคำแนะนำของคนคนนั้นหรือการกระทำของคนคนนั้นคนที่ให้คำแนะนำคนที่มีส่วนในการกระทำก็ควรชดใช้ความเสียหายหากคนคนหนึ่งสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยการทำงานหนักขยันรับความเสี่ยงในการลงทุนจนกลายเป็นเศรษฐีคนคนนี้สมควรได้รับความร่ำรวยไหมครับแน่นอนเขาสมควรได้รับความร่ำรวยเขาทำงานหนักเขาพยายามผลักดันตัวเองรับความเสี่ยงในการเป็นผู้ประกอบการเขาควรร่ำรวยแต่ในขณะเดียวกันสมมติผมสร้างเนื้อสร้างตัวขยันทำงานจนร่ำรวยมากเลยวันหนึ่งผมมีทายาทครับผมมีลูกชายของผมเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยเพราะว่าผมเป็นคนสร้างมาให้แต่ครับลูกชายของผมไม่ทำงานหนักเลยฟุ่มเฟือยเอาเงินไปใช้เรื่อยเปื่อยแถมยังไม่สามารถทำธุรกิจต่อจากผมได้แต่ในขณะเดียวกันลูกชายของผมยังเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่คุณผู้ฟังคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมครับหากลูกชายของผมไม่ขยันใช้เงินฟุ่มเฟือยมีทัศนคติที่ไม่ดีในการใช้ชีวิตหรือไม่มีเอมพัตตีกับคนอื่นเขาไม่สมควรได้รับความร่ำรวยเขาสมควรกลายเป็นคนระดับล่างด้วยซ้ำแต่ใครก็ตามที่ขยันมากกว่าลูกชายผมทำงานหนักพัฒนาตัวเองคนคนนั้นควรจะร่ำรวยและทุกท่านครับสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้หากแปลเป็นคำพูดสั้นๆคืออะไรรู้ไหมครับความเหลื่อมล้ำครับความมั่งคั่งไปกระจุกอยู่กับตระกูลบางตระกูลทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ทำงานหนักแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเลยแต่ในขณะเดียวกันบางคนที่ทำงานหนักทำประโยชน์ให้กับสังคมกลับต้องมาแบกรับความเสี่ยงและไม่สามารถยกระดับตัวเองได้มากเท่าที่ควรทุกวันนี้กลับมีคนที่เกียจคร้านเสเพลเหยียบย่ำคนอื่นแต่เขายังมีฐานะดีได้เพียงเพราะเขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยนี่แหละครับเป็นปัญหาหลักๆของความเหลื่อมล้ำทีนี้ผมพูดถึงในบริบทบุคคลในกลุ่มเล็กๆถ้าเป็นระดับประเทศหรือใหญ่กว่านั้นล่ะสมมุติผมเป็นผู้บริหารประเทศคนหนึ่งสมมุตินะครับผมเอาเงินมาเป็นเงินภาษีประชาชนผมเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลยเวลาผมไปลงทุนเวลาผมไปเจรจาต่างประเทศแล้วสำเร็จผมจะได้ชื่อเสียงผมจะได้หน้าแต่ถ้าเกิดผมลงทุนผิดพลาดจนประเทศกลายเป็นหนี้ใครรับกรรมครับประชาชนใช่ไหมครับนี่แหละครับคือการที่คนไม่มีสกินอินเดอะเกมได้รับอำนาจมากเกินไปนี่คือระบบข้อที่1ว่าทำไมสกินอินเดอะเกมจึงมีความสำคัญทำไมทุกคนควรจะมีความเท่าเทียมกันข้อที่2ครับ asymmetric and agency problems ปัญหาจากความไม่สมมาตรในชีวิตครับคุณนิโคลัส ทาเลบครับเขากล่าวไว้ว่า
อย่างที่เขาบอกไปในตอนแรกหลายปัญหาระดับโลกของเรามาจากการมีความไม่เท่าเทียมเกิดจากการที่คนไม่มีสกินอินเดอะเกมได้รับอำนาจมากจนเกินไปหากธนาคารตัดสินใจให้เงินกู้ที่เสี่ยงแต่กลับไม่ต้องรับผิดชอบเมื่อผู้กู้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ความเสี่ยงมันก็จะไม่เท่ากันสมมติผมเป็นธนาคารเหมือนเดิมครับผมให้เงินกู้กับลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเขาเป็นธุรกิจหนึ่งที่มันมีความเสี่ยงมากในการที่ผมจะให้เงินกู้เขาเนี่ยมันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดลูกค้าของผมไปลงทุนผิดพลาดแล้วไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ผมจะยังได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลนั่นหมายความว่าผมก็จะตัดสินใจให้เงินกู้ที่เสี่ยงเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าผมไม่ต้องรับกรรมครับคุณทาเล็บเขาบอกไว้ว่าหากผู้กู้เงินมีเงินมาจ่ายหนี้ธนาคารก็จะได้ดอกเบี้ยครับแต่ครับหากผู้กู้เงินไม่มีเงินมาจ่ายธนาคารกลับได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเอาเงินมาจากใครครับภาษีครับประชาชนครับภาษีประชาชนนี่เองทั้งที่มันเป็นการตัดสินใจของธนาคารแท้ๆคุณนิโคลัสเขาจึงแนะนำว่าวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหานี้และเราควรจะแก้ปัญหานี้ด้วยก็คือให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจต้องรับผิดชอบความเสี่ยงในการตัดสินใจนั้นด้วยครับหากธนาคารให้เงินกู้แล้วความเสี่ยงเนี่ยมันสูงเกินไปแถมผู้ที่กู้เงินไปไม่มีเงินมาจ่ายคนที่ตัดสินใจต้องถูกไล่ออกธนาคารจะต้องรับความเสี่ยงบางอย่างธนาคารไม่สมควรได้รับการเยียวยา 100% ครับการเชื่อมโยงค่าตอบแทนกับผลงานหรือการทำให้ผู้ตัดสินใจต้องรับผิดชอบมากขึ้นมันจะทำให้สังคมของเรามีการตัดสินใจที่รอบคอบมากขึ้นจะไม่มีการเสี่ยงกับสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลมากขึ้นด้วยการทำเช่นนี้แหละครับเราจะสามารถสร้างสังคมที่เท่าเทียมและยุติธรรมได้ผมสรุปหัวข้อที่2คร่าวๆก็คือหากธนาคารปล่อยเงินกู้ที่มีความเสี่ยงให้กับลูกค้าธนาคารเองก็ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเอง 100% ครับอย่างน้อยต้องมีแผนสำรองในการจัดการกับความเสี่ยงด้วยตัวเองนี่คือบทเรียนข้อที่2ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อที่3ครับ Appearance vs Reality รูปลักษณ์ vs ความเป็นจริงสิ่งที่ผมสรุป Key Takeaway ของบทเรียนข้อนี้ก็คือระวังผู้เชี่ยวชาญครับทำไมต้องระวังผู้เชี่ยวชาญคุณนิโคลัส ทาเลบเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำคนอื่นแต่กลับไม่ได้มีสกินอินเดอะเกมไม่ได้รับผลกระทบเลยหากคำแนะนำนั้นทำให้คนอื่นตัดสินใจผิดพลาดดังนั้นจงระวังผู้เชี่ยวชาญที่คอยวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่เคยมีประสบการณ์นี่คือคนที่ไม่มีสกินอินเดอะเกมระวังให้ดีครับคุณนิโคลัสเขากล่าวว่านโยบายที่สร้างจาก Ivory Towers ก็คือหอคอยงาช้างเป็นคำที่ใช้บรรยายให้กับกลุ่มนักวิชาการคนพวกนี้มักจะได้ชื่อว่าอยู่ในหอคอยเป็นกลุ่มนักวิชาการเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลในการให้คำแนะนำหรือสามารถตัดสินใจแทนคนกลุ่มน้อยได้แต่ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารหรือเอาแต่คอยวิจารณ์คนอื่นต่อให้เขาจะวิจารณ์ต่อให้เขาจะตัดสินใจอะไรต่อให้เขาจะให้คำแนะนำอะไรในทางกลับกันเขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยหากเกิดการสูญเสียแต่ถ้าเกิดความสำเร็จหากเขาแนะนำใครและคนคนนั้นประสบความสำเร็จเขากลับได้ชื่อเสียงเขากลับได้เงินเดือนมากขึ้นระวังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีสกินอินเดอะเกมระวังให้ดีครับนี่ก็เป็นบทเรียนหลักๆจากหนังสือ Skin in the Game ครับทีนี้มีหัวข้ออีกส่วนหนึ่งก็คือแล้วเราจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างทีมงานได้สรุปมาให้ครับผมชอบมากเลยเรามาดูกันว่าหากเราจะต้องเอาเรื่อง Skin in the Game เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตมันจะมีอะไรบ้างที่เราควรตระหนักอย่างแรกครับ you will never fully convince someone that they are wrong only reality can คุณจะไม่มีทางโน้มน้าวใจใครได้ว่าเขาผิดมีเพียงความจริงเท่านั้นที่ทำได้ถ้าพูดอีกชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอยู่ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ที่คุณนิโคลัสบอกก็คือต่อให้คุณอยากได้คำแนะนำใครขนาดไหนก็ตามต่อให้คุณจะคิดว่าสิ่งที่คุณรู้มันถูกขนาดไหนก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วยิ่งคุณไปโต้แย้งกับใครเขาจะยิ่งไม่เชื่อคุณเขาจะไม่เชื่อเลยมีเพียงแค่ประสบการณ์จริงหรือผลลัพธ์จากการกระทำของคนคนนั้นเท่านั้นที่จะสอนเขาได้ซึ่งในส่วนนี้เขาจึงบอกว่าอย่าโต้แย้งกับใครพยายามอย่าเอาชนะคนอื่นด้วยการโต้แย้งอย่าเอาชนะด้วยคำพูดแต่จงเอาชนะด้วยการกระทำข้อที่2ครับการจดจ่อกับคำพูดเพียงอย่างเดียวทำให้เราอยู่ในเส้นทางที่อันตรายครับคืออะไรเขาบอกว่าจงชนะด้วยการกระทำไม่ใช่เอาแต่ฟังคำพูดหรือคำตัดสินของผู้เชี่ยวชาญเพราะประสบการณ์จริงจะสอนเราได้ดีเสมอจงไปแบกรับความเสี่ยงหากคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจแน่นอนการมีทฤษฎีในหัวเป็นสิ่งสำคัญการมีความรู้บางส่วนบ้างเป็นสิ่งสำคัญแต่ต่อให้คุณจะมีความรู้จนเกินลิมิตมีความรู้ว่าถ้าคุณทำธุรกิจคุณจะต้องทำอะไรแต่คุณไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆเลย
คุณยังไปไม่ถึง 10% ของความสำเร็จทั้งหมดครับดังนั้นประสบการณ์จริงประสบการณ์จากการลงมือทำสอนเราได้ดีที่สุดครับซึ่งในส่วนหนึ่งของหนังสือ Skin in the Game เขาบอกว่าเรื่องของความสำเร็จในชีวิตมันเป็นเรื่องของการแบกรับความเสี่ยงครับแน่นอนเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นการที่เราจะอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จคุณจะเจอความเสี่ยงอย่างแรกก็คือคุณเจอฟีดแบ็กแน่ๆคุณจะเจอคนที่อยู่รอบตัวหรือสภาพแวดล้อมเดิมๆชุดรั้งคุณในบางเวลานั่นก็คือความเสี่ยงคุณต้องแบกรับความเสี่ยงคุณจะต้องเอาชนะความเสี่ยงตรงนั้นให้ได้นี่คือความเสี่ยงเล็กๆข้อที่1สำหรับบางคนอาจจะไม่เล็กครับกับความเสี่ยงอย่างที่2แน่นอนเราทุกคนอยากมีความมั่งคั่งความสำเร็จส่วนใหญ่ของเรามีความมั่งคั่งเป็นองค์ประกอบคุณจะต้องลงมือเสี่ยงบางอย่างคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในคอมฟอร์ตโซนไม่ได้คุณต้องรับความเสี่ยงอีกส่วนหนึ่งที่ผมตลกของหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณนิโคลัสเขาบอกว่าคนที่ร่ำรวยจากการรับเงินเดือนเนี่ยเขาไม่ค่อยเคารพคนแบบนั้นเพราะอะไรเขาเคารพคนที่เป็นผู้ประกอบการลงทุนรับความเสี่ยงลงทุนด้วยความรู้ของตัวเองคนเหล่านั้นคือคนที่น่าเคารพเพราะเขามี skin in the game ครับเพราะว่าผู้บริหารและการ executive เนี่ยเป็นคนที่ได้รับเงินเดือนค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดพลาดใครเป็นคนรับครับใครเป็นคนรับโทษครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกน้องครับหลายองค์กรเวลาผู้บริหารทำผิดแต่โทษกลับไปตกอยู่ที่ผู้กระทำผู้ปฏิบัติงานเสียซะงั้นเขาจึงไม่ค่อยให้ความสนใจกับคนที่ร่ำรวยด้วยเงินเดือนเท่าไหร่เขาสนใจคนที่ร่ำรวยด้วยการลงทุนหรือเสี่ยงด้วยตัวเองบทเรียนข้อที่3ครับ Don't take advice from people who don't have skin in the game ชัดเจนครับอย่ารับคำแนะนำจากคนที่ไม่มี skin in the game ครับให้ระวังผู้ที่ให้คำแนะนำโดยบอกคุณว่าการกระทำนั้นดีหรือไม่ดีสำหรับตัวคุณสมมติว่าคุณผู้ฟังจะไปซื้อรถแน่นอนเวลาเซลล์มาขายรถเขาจะแนะนำข้อดีเยอะมากเลยคุณนิโคลัสเขาบอกว่าฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อ 100% เพราะถ้าคุณซื้อเขาก็จะได้ผลประโยชน์คำแนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในเชิงบวกในขณะเดียวกันProduct ทุกชิ้นผลิตภัณฑ์รถที่คุณจะไปซื้อเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่แล้วเขาไม่บอกข้อเสียหรอกครับลองหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆลองปรึกษาคนจากแวดวงอื่นดูก็ได้พยายามหาข้อมูลในหลายแหล่งแล้วคุณจะได้สิ่งที่ประกอบการตัดสินใจได้ชาญฉลาดมากขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Skin in the Game ในชีวิตประจำวันของเราผมต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้หากคุณผู้ฟังมีไอเดียหรือมี Key Takeaway อื่นสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้อ่านยากมากคือช่วงท้ายๆเนี่ยผมฝืนใจอ่านเพราะว่าสิ่งที่คุณนิโคลัส ซาเลฟเขียนเนี่ยเขาใช้ภาษาที่ค่อนข้างเก่าและอ่านค่อนข้างยากคือเป็นภาษาอังกฤษครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้มันน่าสนใจครับผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าSkin in the Game มันคืออะไรแล้วทำไมมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราขนาดนั้นอย่างที่คุณผู้ฟังได้เข้าใจไปครับปัญหาส่วนใหญ่ระดับโลกเกิดจากการที่คนไม่มี Skin in the Gameได้รับอำนาจมากเกินไปหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ครับก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้และอยากให้ทุกท่านได้อ่านสักครั้งในชีวิตคุณผู้ฟังอาจจะอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ผมจะให้คำแนะนำหนึ่งก็คือหากท่านยังไม่ชินกับการอ่านภาษาอังกฤษอย่าเพิ่งซื้อครับเพราะอ่านยากมากในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ